เขาขี่พายุทะลุนาปีลีลาการขับที่เหมือนใครครับสุดเร้าใจตอนรับนะฮะก็สุดช่องกันที่การพักบ่ายกินน้ำมันดินมาดูรถเกี่ยวรถเข้าจากค่ายเทมโก้ครับค่ายนี้นิยมของชอบเครื่องอีซูฮะ6SK 24ยังแรงนะครับคันนาที่ว่าใหญ่ๆนี่ไม่ต้องตัดนะเดี๋ยวเขาสะบัดคันนาขึ้นสบายๆเลยครับแรงจริงคันนี้คนขับที่คุยฮะคุยขายสายโหดนี่คือสมญานามของเขาอายุนามตัวรถครับปี 2018ใช้มาถึงปัจจุบันก็5 ปีแล้วครับยังเด็ดอยู่หนาวแล้วครับบุรีรัมย์เดิน12 HP เหมือนมีหมอกครับวันนี้หมอกปกคลุมแล้วครับอากาศนี่เริ่มหนาวลมแรงบรรยากาศข้าวนาปีวิถีชาวนาครับลูกอีสานปีละครั้งครับผู้ชมแต่ว่าโซนภาคกลางนี่ปีนึงอาจจะทำสัก3 ครั้งก็ได้แถวนี้ไม่ค่อยมีน้ำครับถ้าจะทำนี่คือข้าวต้องรอน้ำนะเอาเดินข้าวตั้งเป็นบางจุดครับรอตีหนูแล้วหนู4 ขานะไม่หนู2 ขาแม่ฟางนี่ออกดีคุณผู้ชมข้อเซนโบเขาเอกลักษณ์จริงแรงนี้ไม่ใหญ่ครับประมาณสัก3 งานตั้งเป้าวันละ60 ไร่ครับเอาไปรวมโอนะรถใหญ่นี่ทำได้สบายครับหลบนะสบายแรงเสร็จแล้ว
เอาไว้ด้วยต้นไม้น่ะโอ้แน่นอนแน่นอนตัวเดินลื่นเลยครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยังเซียนนะภาษากายภาษาใจครับทำความคุ้นเคยกับตัวรถให้เป็นหนึ่งเดียวมือล้วนๆครับลมไม่กลัวครับกลัวแต่ตอการเข้าการถอยฮะพริ้วไหวดังสายน้ำเรียบร้อยครับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย